เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากนมนะคะวันนี้มีนาใช้นมอุ่นประมาณครึ่งถ้วยตวงนะจ๊ะหรือประมาณ140 ml นะตัวนี้แล้วก็มีตัวไข่ไก่ค่ะเบอร์2 1 ฟองน้ำตาลทรายค่ะ2 ช้อนโต๊ะเกลือป่นค่ะ1 ช้อนชาคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะเสร็จแล้วเราจะใส่แป้งนะคะ แป้งเนี่ยใช้แป้งขนมปังหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้แต่ว่ามีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะค่อยๆใส่ยีสต์ค่ะใช้เป็น Instant Dry Yeast นะคะ2 ช้อนชาใช้ Active ก็ได้นะใช้ยีสต์หวานก็ได้นะใส่ค่อยๆทยอยใส่แป้งลงไปนะคะแล้วเดี๋ยวจะนวดเดี๋ยวรวบให้เขาเป็นก้อนนะคะก็คือนวดแบบว่ารวบเป็นก้อนๆนะถ้าใครแป้งแฉะกับบีนาเติมแป้งได้นะคะแป้งเนี่ยใช้ประมาณ2 ถ้วยตวงนะคะกับอีก2 ช้อนโต๊ะพูนๆนะมีนาลืมกดตอนใส่เนยแน่ๆเลยเนี่ยนะคะเสร็จแล้วมีนาใส่เนยนะเนยไอเนี่ยเนยจืดเนี่ยค่ะลงไป35 กรัมนะคะหรือว่าใครจะใช้เนยเค็มก็ได้ถ้าใช้เนยเค็มก็ตัดเกลือออกเลยนะเสร็จแล้วเราก็นวดค่ะนวดจนแป้งกับตัวเนยเนี่ยเขาหายเป็นเนื้อเดียวกันก็พอไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะไม่จำเป็นที่จะต้องขึงเป็นฟิล์มนะคะนวดแบบนี้นะมีนาไม่ได้นวดแบบนี้นะมีนาทำแบบนี้ค่อยๆดึงค่อยๆดันเขาค่อยๆดันเขาเข้ามาค่ะแค่นี้เองเนี่ยตอนที่มีนานวดจริงๆมีนานวดแบบนี้แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยปาดช่วยเขาก็จะได้แบบนี้ตัวอ่างเนี่ยนะคะเราทาด้วยเนยค่ะเอาเนยเนี่ยทาอ่างทาก้อนแป้งให้ทั่วเท่านั้นเองเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะตัวนี้ให้แป้งเนี่ยขึ้นเป็น2 เท่าถ้าเมืองไทยอาจจะประมาณ30 นาที45 นาทีเมืองนอกเนี่ยอาจจะประมาณ2 ชั่วโมงด้วยซ้ำเดี๋ยวพอแป้งเขาขึ้นเป็น2 เท่าเดี๋ยวเรามาดูกันจ้าเดี๋ยวเราแบ่งออกมาเป็น6 ก้อนนะคะเราจะแบ่งนะคะออกมาเป็น6 ก้อนค่ะเห็นไหมเอ่ยนี่เนี่ยมันไม่ต้องทาแป้งอะไรเลยค่ะเพราะว่าเราทาเนยก่อนหน้านั้นไปแล้วไงตัวเนี้ยนุ่มละมุนแน่นอนเราก็พักไว้ในอ่างใบเดิมนี่แหละค่ะแบบชอบที่สุดเลยคือตรงเนี้ยเห็นป่ะตรงเนี้ยที่มันเป็นฟองอากาศแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่คนทำขนมปังชอบที่สุดอยากได้ละสิเดี๋ยวส่งไปไทยก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดขายค่ะถ้าของมันอยู่นี่แล้วมีนาคือไม่อยากให้รอของนานนะคะช่วงนี้ก็คือปัญหาก็คือรอของนานใช่ไหมเพราะมันถูกส่งไปจากตุรกีไงมีนาส่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีนาจะเปิดนะเปิดขายนะอ่ะค่ะเดี๋ยวเราพักแป้งนะคะประมาณ10 นาทีจ้าพาสลีย์นะคะหรือใครจะใช้เป็นผักชีก็ได้บางคนใช้เป็นต้นหอมนะแล้วแต่เลยค่ะซอยละเอียดค่ะก็จะได้ออกมาสวยๆตอนใส่ขนมปังนะคะตามด้วยกระเทียมค่ะกระเทียมนี่ก็คือมาบดให้ละเอียดอะเนยค่ะมีนาใช้เนยจืด2 ช้อนโต๊ะใครใช้เนยเค็มนะคะตัดเกลือทิ้งเกลือนิดนึงให้มีความเค็มปะแรมกระเทียมค่ะนะคะแล้วก็พาสลีย์ลงไปคนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะใครชอบกระเทียมมากใส่มากนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วนี่นะคะเราก็หยิบมาก้อนนึงค่ะแล้วตัวพวกนี้ก็พักไว้ก่อนนี่นะเราจะหงายแป้งนะอ่ะเราจะหงายแป้งนะคะแบบนี้
ก็จะได้ออกมาแล้วค่ะเป็นแบบนี้ แล้วก็ไปวางบนถาดเลยเราพักแป้งเลยนะคะ ใช้พลาสติกคลุมไว้ก็ได้นะ ให้เขาขึ้นเป็น2 เท่าแต่เผอิญมีนาใช้แบบนี้นะอ่ะประมาณ 30-45 นาทีนะคะ ให้ขึ้น2 เท่าจ้าเดี๋ยวจะกรีดนะคะเอาเนี่ยกรีดแล้วก็บีบนะคะเนยกระเทียมที่เราไอ้นี่ไว้อุ่นเตาอบแล้วที่ไฟ180 องศาหรือ170 องศาก็ได้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะเสร็จแล้วจะโรยนะคะโรยด้วยแป้งธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังตัวนี้ไม่น่าเอามาจากคนจีนนะเดี๋ยวเราไปอบนะคะไฟ180 องศาค่ะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะอบมาประมาณ12 นาทีนะคะส่วนตัวมีนานะนุ่มนุ่มมากสีกำลังดีค่ะได้พอดีนุ่มจริงค่ะอะไรจริงนะคะยังไงมีนาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะดูว่าทำอะไรให้กินอีกเดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีก1 ครั้งพอเย็นตัวลงแล้วนะคะเราเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดเลยนะคะอย่าให้โดนลมเท่านี้เราก็มีขนมปังเก๋ๆเก็บไปทานได้หลายวันค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะYapayım mı? Ha? Fazla bile. Baksana.